การสนับสนุนสงครามพิเศษและปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐจากฝูงบินปฏิบัติการสนับสนุนทางอากาศที่ 5 และ 14 กองทัพอากาศสหรัฐกองพันทหารราบที่ 25 และกรมทหารปืนใหญ่สนามที่ 128 กองทัพบกสหรัฐกองพันลาดตระเวนที่ 4 และกองพันวิทยุที่ 3 นาวิกโยธินสหรัฐและผู้ชำนาญการดำรงชีพการเล็ดลอดการต่อต้านและการหลบหนีดำเนินการกระโดดร่มแบบสายดึงประจำที่ Static Line Jumps ออกจากเครื่องบินลำเลียงแบบ C-130 Hercules 3 เครื่องยนต์เทอร์โบใบพัด4 เครื่องยนต์ประจำการในกองบินลำเลียงทางอากาศที่ 934 934 Airlift Wing โดดออกจากอากาศยานที่ความสูงประมาณ 4,000 ฟุตร่มชูชีพหลักจะถูกกางออกโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Static Line สายกระตุกเส้นสีเหลืองที่ปลายด้านหนึ่งผูกติดอยู่กับอากาศยานสายกระตุกที่เกี่ยวกับ Static Line Cable ที่ขึงในเครื่องบินและปลายอีกด้านหนึ่งต่ออยู่กับตัวบรรจุร่มชูชีพหลักเมื่อกำลังพลโดดร่มร่วงหล่นออกจากอากาศยานสายดึงประจำที่จะดึงให้ร่มชูชีพหลักกางออกโดยอัตโนมัติจะทำงานทันทีที่กระโดดพ้นตัวเครื่องและเริ่มขั้นตอนการใช้งานร่มมีเวลาอยู่กลางอากาศจนถึงพื้นเพียง 12 วินาทีหลังจากกระโดดออกจากเครื่องจะนับออกเสียง 5 วินาที 1,000 2,000 3,000 4,000 และนับครั้งที่ 5 Check Canopy แปลว่าตรวจร่มพร้อมกับกางแขนจับสายโยงบ่าเพื่อเช็คร่มหลักว่ากางหรือไม่คำว่าตรวจร่มให้ชูมือขึ้น 90 องศาและตรวจสายร่มหลักว่าตึงหรือไม่หากไม่มีสายร่มต้องรีบดึงร่มช่วยทันทีในเวลาประมาณ 7 วินาทีที่เหลือมีเวลาตัดสินใจประมาณ 4 วินาทีบนท้องฟ้าเท่านั้นเพื่อที่จะสามารถดึงร่มเล็กหน้าหรือร่มช่วยชีวิตได้ทันในระหว่างการฝึกซ้อมภายใต้รหัส Nexus Forge 2025 ณ สถานีการบินนาวิกโยธิน Marine Corps Air Station Hawaii 11 กุมภาพันธ์ 2025 Nexus Forge คือกิจกรรมรับรองมาตรฐานการบินพ้นทะเลขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อสาธิตความพร้อมและพัฒนาทักษะของกำลังพลกองทัพอากาศพร้อมทั้งมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันและแสดงขีดความสามารถสำหรับปฏิบัติการรบร่วมในทุกมิติของสงคราม Joint All Domain Combat Operations เพื่อสร้างความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง Senior Master Sergeant Jenny Delser Load Master ผู้รับผิดชอบดูแลการขนถ่ายของขึ้นลงของเครื่องบินจากฝูงบินลำเลียงทางอากาศที่ 94 ทำการทบทวนขั้นตอนบนอากาศยานก่อนเริ่มการกระโดดร่ม Captain Ryan Madsen นักบินประจำฝูงบินลำเลียงทางอากาศที่ 94 ทำการชี้แจงกับนักปฏิบัติการสงครามพิเศษ Senior Master Sergeant Thomas Kim และ Master Sergeant Jenny Delser Load Masters ทำการเตรียมอากาศยาน Senior Airman Darius Benton Tactical Air Control Body หน่วยปฏิบัติการพิเศษสนับสนุนการโจมตีจากภาคพื้นและทางอากาศ Personnel Parachute Program Manager จากฝูงบินปฏิบัติการสนับสนุนทางอากาศที่ 25 รอเพื่อทำการกระโดดร่มขณะอยู่บนอากาศยานที่กำลังบิน Schofield Barracks Hawaii ลองจินตนาการดูคุณคือกำลังพลกองทัพอากาศที่กำลังถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่แต่คุณไม่ได้อยู่ท่ามกลางผืนทรายในทะเลทรายอย่างที่คุณคุ้นเคยลมชื้นพัดโบกผ้าใบเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆและมีเสียงนกร้องเพลงแปลกๆจากพืชพันธุ์เขตร้อนบริเวณใกล้เคียงพื้นหินภูเขาไฟดังกรอบแกรบใต้รองเท้าคอมแบทของคุณกลิ่นดินปืนและกำมะถันคละคลุ้งในอากาศจากสนามยิงปืนที่อยู่ใกล้ๆขณะที่เสียงปืนคอดังหวีดหวิวอยู่เหนือศีรษะคุณรู้ว่านี่ไม่ใช่ที่เดียวที่เพื่อนร่วมหน่วยของคุณกำลังปฏิบัติงานอยู่และถ้าคุณลองตั้งใจฟังคุณจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินลำเลียงหนักเช่นเครื่องบิน C-17 Globemaster III และ KC-46 Pegasus ดังสะท้อนกล้องไปทั่วภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกในบริเวณใกล้เคียงนี่ไม่ใช่สิ่งที่อาจถือได้ว่าเป็นการส่งกำลังตามแบบฉบับอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาและอันที่จริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่การฝึกซ้อมตามปกติทั่วไปด้วยประสบการณ์นี้เป็นของกำลังพลสำรองหรือบุคลากรพลเรือนกองทัพอากาศ Citizen Airmen กว่าพันนายที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปครึ่งโลกสู่ภูมิภาคปฏิบัติการอินโดแปซิฟิกเพื่อวางแผนดำเนินการเข้าร่วม
และกำกับดูแลการฝึกซ้อมรหัส Nexus Forge เป็นเวลาหลายปีที่เราปฏิบัติการเกือบจะเฉพาะในภูมิภาคยุโรปและตะวันออกกลางเท่านั้นพลอากาศตรี Major General Scott Durham ผู้บัญชาการกองทัพอากาศที่ 4 กล่าวภายใต้คำสั่งของผู้บังคับบัญชาระดับสูงเราได้เริ่มปฏิบัติการสำรวจในระดับโลกมากขึ้นและมุ่งไปทางทิศตะวันตกจากสหรัฐอเมริกาการปฏิบัติการในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทำให้เราต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายและเป็นโอกาสที่จะทดสอบทักษะที่เราไม่ได้ใช้มานานหลายปีการฝึกซ้อมรหัส Nexus Forge เป็นครั้งแรกของการฝึกในลักษณะนี้สำหรับหน่วยบัญชาการกำลังสำรองกองทัพอากาศโดยมีการผสมผสานยุทโธปกรณ์ด้านการลำเลียงทางอากาศหลายแบบเช่นเครื่องบิน C-17 KC-135 KC-46 และ C-130 เข้ากับอากาศยานจากเหล่าทัพพันธมิตรเพื่อแสดงขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ทางยุทธศาสตร์ระดับโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนการฝึกนี้จัดวางในรูปแบบการส่งกำลังหน่วยย่อยและขีดความสามารถหลายส่วนแยกออกไปจากศูนย์กลางการบังคับบัญชาและควบคุมหลักที่เรียกว่าฐานทัพอากาศเฉพาะกิจปฏิบัติการนอกประเทศปฏิบัติการ Nexus Forge 25 ดำเนินการขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วภูมิภาคแปซิฟิกได้แก่ค่าย Schofield Barracks ท่าอากาศยาน Kalaeloa Airport สนามฝึก East Range ฐานทัพอากาศ Hickam Air Force Base และฐานนาวิกโยธิน Marine Corps Base ฮาวายทั้งหมดตั้งอยู่บนเกาะโออาฮูเมืองฮิโลบนเกาะใหญ่ของฮาวายและฐานทัพอากาศ Anderson Air Force Base บนเกาะกวม U.S. Air Force Video by Master Sergeant Amy Picard Story by First Lieutenant Marjorie Chu เรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter What seats? Yes, of course you got I'll grab mine. I'll grab my top on my top.